มาถึงขั้นตอนการลงมือทำนะครับมาสรุปคร่าวๆกันอีกทีในตอนที่แล้วการถ่ายวิดีโอก่อนการเริ่มสคริปต์นั้นสำคัญมากนี่เป็นเหตุผลที่ผมเขียนสคริปต์สั้นๆและมีบางส่วนก็พากย์เสียงใน Notion จากนั้นจึงกำหนดช็อตจำเป็นต่างๆที่ต้องใช้ในงานวิดีโอเพื่อให้วิดีโอทำงานได้ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นงานนี้เลยแล้วกันนะครับรายการพวกนี้ไปอยู่กับคุณทุกที่ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad ในกรณีนี้ผมทำงานคนเดียวจึงไม่จำเป็นต้องใช้ถ้าครั้งหน้าที่ผมต้องออกกองถ่ายจะนำมาใช้ประโยชน์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมเขียนสคริปต์ในแอปพลิเคชัน Notion เพราะมันช่วยจัดระเบียบคุณให้ถ่ายได้จริงๆคุณได้อัปโหลดสคริปต์ลงไปในหน่วยความจำของสมองคุณแล้วส่วนตอนวิดีโอการประกวดไปอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ไม่เคยบอกใครนะครับก็อันนี้ก็จะได้รู้กันหมดแล้วแหละไพ่3ใบไพ่3ใบมีอะไรบ้างใบที่1ของผมคือจินตนาการไพ่เนี้ยผมจะเขียนสิ่งที่ผมจินตนาการเอาไว้ว่าการนำเสนอเนี้ยมันน่าจะไปได้เราก็จินตนาการไปเลยครับโดยที่ไม่มีขอบเขตจำกัดส่วนไพ่ใบที่2ตรวจสอบด้วยเหตุและผลอันนี้ผมก็จะเอาใบแรกมาแล้วก็ใบที่2มานั่งดูเปรียบเทียบกันซึ่งไพ่ใบที่2เนี้ยมันจะช่วยตรวจสอบเหตุและผลว่าเราทำได้ไหมไพ่ใบที่1กับใบที่2เนี้ยเอามาจูนกันแล้วหาตรงกลางในสิ่งที่เราพอทำได้แล้วมันทำได้จริงมันก็เลยเกิดเป็นไพ่ใบสุดท้ายคือใบที่3คือทดลองทำแล้วก็เห็นผลทำเหมือนจริงเลยครับแล้วเห็นผลว่ามันยังไงถ้าเห็นผลว่ามันออกมาดีก็โอเคเราจะไปกันต่อในแนวทางนี้แล้วก็ยึดหลักนี้ไว้จนเสร็จโปรดักชันเมืองไทยมันสามารถพัฒนาไปได้อีกมากเลยครับเราดูงานของต่างประเทศเราดูงานของเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันมีแนวทางในหลายๆแนวทางเลยที่เราสามารถจะเลือกทำวิดีโอได้นะครับตรงเนี้ยมันก็จะสรุปรวบยอดเป็นในเรื่องของขั้นตอนการลงมือทำนะครับก็คือผมจะมีไพ่3ใบนะครับอยากให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกนั้นนะครับผมเลยแชร์วิธีการที่มีประโยชน์ทั้งหมดเนี้ยเอาไปใช้หวังว่ามันคงไม่หนักเกินไปนะครับแล้วก็ไม่น้อยเกินไปในดีเทลที่ผมมอบให้นะครับคุณสามารถดัดแปลงวิธีใดก็ได้ที่ผมเล่าให้ฟังไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับผมไม่ได้ห่วงอะไรอยู่แล้วเพราะนี่ผมก็เปิด Google Drive ให้ดูว่าผมต้องทำยังไงผมอะไรยังไงคุณสามารถนำไปใช้ได้นะครับช่อง Dark Sequence นะครับก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆแบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็พยายามทำให้ได้เกือบทุกวันนะครับถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับในช่อง Dark Sequence เนี่ยอย่าลังเลนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วก็จะพยายามทำวิดีโอที่มีประโยชน์ให้กับคุณได้รับชมนะครับหวังว่าคงไม่แปลกแตกต่างจนเกินไปเนาะโอเคสรุปแล้วในการเลือกทำวิดีโอนะครับไม่มีผิดมีถูกนะครับอันนี้เป็นแกนหลักที่คุณสามารถไปเลือกใช้ได้ในการทำวิดีโอแต่ว่าสคริปต์เนี่ยผมแนะนำว่าสคริปต์เนี่ยยังไงก็ควรที่จะมีไว้ยึดหลักสคริปต์เนี้ยไว้แล้วก็ให้คุณเดินไประหว่างทางตามสคริปต์เนี่ยรับรองคุณก็จะไม่หลงทางแล้วก็วิดีโอของคุณก็จะออกมาดีถ้าคุณอยากทำงานประกวดก็ลงดีเทลกันแบบที่ผมบอกไปนะครับแล้วแต่เลยนะครับอันนี้ผมแชร์มาแล้วแต่คุณจะเลือกใช้นะครับโอเคถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์กันมาได้อยากรู้เรื่องอะไรในการทำวิดีโออยากมีแนวทางสร้างสรรค์ในเชิงวิดีโอยังไงแบ่งปันความรู้มาได้นะครับผมชอบดูคอมเมนต์ชอบอ่านคอมเมนต์แล้วก็ดูความคิดเห็นนะครับเพราะว่าผมคนเดียวไม่ได้เก่งทุกอย่างนะครับก็ช่วยมาแชร์กันนะครับเป็นพื้นที่ชุมชนของเราที่เขียวชอุ่มตลอดปีแล้วก็มีวิดีโอที่สร้างสรรค์มีแนวคิดที่สร้างสรรค์มีคุณค่าที่สร้างสรรค์เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ช่อง Dark Sequence นะครับแสงไฟในความมืดขอตัวลาไปก่อน